สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำแมวที่บ้านกันนะคะ Its name is คุณนายเป็นแมวตัวใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่นะคะแม่มือใหม่คอกแรกคุณนายมองกล้องก่อนไอ้หนูทานั่งเมียวเร็วถือหน่อยไปกินข้าวแล้วเร็วไปกินข้าวแล้วมาเร็วไหนมานี่ไปดูกันเลยนะคะติดตามชีวิตแมวท่านอนก็แปลกอยู่นะพอคุณนายมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเหมือนกับว่ามีแมวเพศผู้มาบึมเลยตอนนั้นก็มีสีน้ำตาลมาเหมือนว่าคุณนายมันจะท้องกับไอตัวสีน้ำตาลนะคะและสีน้ำตาลมันก็ไปแล้วก็มีไอเหลืองหน้าบากมาแล้วคราวนี้มันก็ไปแล้วตอนนี้มีไอเหลืองตัวใหม่มาอีกมีเจ้าของเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรต่อไปนะคะเมื่อไหร่มันจะคลอดอ่ะก็ท้องใหญ่แล้วคุณนายคลอดกลางรายการเลยตื่นเต้นมาแต่ว่าต้องมีมันจะไปคลอดก็จริงแต่ถ้ามันไม่เลี้ยงลูกอ่ะลูกมันก็อาจตายได้นะเราต้องพอมันคลอดเสร็จปุ๊บเรารู้ว่ามันคลอดแล้วเราต้องจับลูกมันอ่ะให้ดูดนมมันเพราะว่ามันจะไม่ให้ลูกมันดูดเองเพราะว่าลูกมันจะขยับไปไหนมั่วเลยมองกล้องชีสเราพูดถึงชีสปุ๊บเลียมือเลยเป็นแมวชอบแต่งตัวอะไรเราก็ต้องพักไว้แค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัดตอนที่คุณนายเผลอๆและทำอะไรสนุกๆให้ค่ะขอตัดต่อก่อนนะคะ